Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Good afternoon students, how are you today? Welcome back to English class with teacher Aina again. So today I will teach you about make a jigsaw เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติม learn more นะคะการทำ jigsaw นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดู materials กันบ้างวัสดุนะคะว่ามีอะไรบ้างอันดับหนึ่งเลยเราต้องมี a picture คือรูปภาพนั่นเองนะคะ second jigsaw คือกรรไกรนะคะแล้วก็วัสดุที่3 cardboard กระดาษแข็งนะคะแล้วก็วัสดุที่4 glue กาวนะคะแล้วก็จะมีทั้งหมด4วัสดุด้วยกันนะคะก็จะมีกาวกระดาษแข็งกรรไกรแล้วก็รูปภาพนั่นเองนะคะในการทำจิ๊กซอว์นะคะทีนี้เรามา how to make it ดูวิธีการทำขั้นตอนทำยังไงนะคะอันดับแรกเลย stick the picture on the cardboard with glue ให้เราติดภาพบนกระดาษแข็งด้วยกาวนั่นเองนะคะสิ่งที่เราเตรียมมาเมื่อกี้นะคะแล้วก็ขั้นตอนที่2 draw lines on the picture ให้เราวาดเส้นบนภาพนะคะ then ขั้นตอนที่3 cut the picture into place นะคะให้เราตัดภาพเป็นชิ้นเล็กๆนะคะต่อไปขั้นตอนที่4 put the place in order วางชิ้นส่วนให้เป็นระเบียบนะคะอันนี้ก็จะเป็น4ขั้นตอนในการทำจิ๊กซอว์นั่นเองนะคะก็คือ1เลยอะไรคะลูกติดภาพบนกระดาษแข็งด้วยกาววาดเส้นบนภาพตัดภาพเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็วางชิ้นส่วนให้เป็นระเบียบต่อจิ๊กซอว์นั่นเองนะคะทีนี้เรามารีวิวชามนะคะ Today we learn about how to make a jigsaw นะคะรู้วิธีการทำจิ๊กซอว์ยังไงนะคะ Materials คือวัสดุมีอะไรบ้างก็จะมี4อย่างด้วยกันเนาะก็จะมีรูปภาพ picture นะคะcardboard กระดาษแข็งซิกซอว์กรรไกรแล้วก็ glue กาวนั่นเองนะคะ how to make it เราก็รู้4ขั้นตอนด้วยกันในการทำเนาะทีนี้เรามาดู assignment time ของเรานะคะภาระงานที่จะมอบหมายก็พอในวันนี้นะคะซึ่งจะอยู่ในแบบฝึกหน้า86นั่นเองก็คือเรียนรู้กับการทำจิ๊กซอว์เลยก็คือ label the picture ให้เราเขียนชื่อว่ารูปภาพเหล่านี้คือเรียกว่าอะไรกรรไกรเมื่อกี้คืออะไรคะลูกจิ๊กซอว์เราก็เขียนไปเลยเขาจะมีคีย์เวิร์ดให้เราแล้วนะคะฝั่งขวามือของเราก็เลือกมาใส่คำตอบนะคะต่อไป match the picture with the sentence write the sentence in the correct order ให้เราเนี่ยดูรูปภาพแล้วก็ดูที่เขาให้มา A B C เป็นขั้นตอนการทำจิ๊กซอว์ว่าอันไหนขึ้นก่อนแล้วก็เขียนลงไปนะคะ Okay that's all for today see you again next week bye bye